สวัสดีครับ Tech Adopt ครับวันนี้พี่ลักษณ์จะมาคุยกับพวกเราเรื่อง Web Browser Engine นะและทำไม Microsoft Edge ก็คือเบราว์เซอร์ล่าสุดของ Microsoft นี่นะครับถึงได้เปลี่ยนหรือย้ายนะครับ Microsoft Edge ไปใช้ Chromium Based Engine นะหัวข้อนี้เป็นไงฮะน่าสนใจใช่ไหมผมเองก็เป็น User คนหนึ่งนะเราต้องพูดกันในฐานะที่ว่าเราโดยมากเนี่ยเป็น Userเราเองอาจจะไม่ได้สนใจหรอกนะว่าไอ้เว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานไม่ว่าจะเป็น Microsoft Edge หรือ Google Chrome หรือ Safari หรือ Firefox ไอเนี่ยมันคือเว็บเบราว์เซอร์ถูกไหมแต่ไอข้างหลังที่มัน rendering หรือ preview อะไรต่างให้เราดูเนี่ยจริงๆเนี่ยไอข้างหลังนั้นเนี่ยเว็บเบราว์เซอร์เหล่านี้มันไปเรียกใช้สิ่งที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์เอนจินนี่แหละครับที่เราจะคุยกันนะครับไหนๆก็คุยเรื่องตรงนี้แล้วก็อยากจะคุยลงไปถึงว่าMicrosoft เองเนี่ยมันใช้เว็บเอนจินอะไรนะครับ Microsoft มันใช้เว็บเอนจินอะไรวะนะต้องบอกเลยนะว่าใครก็ตามที่ติดตามข่าวสารนะครับแวดวงอินเทอร์เน็ตนะครับเว็บเบราว์เซอร์ก็คงจะรู้ว่า Microsoft เองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของ Microsoft Browser ซึ่งที่พี่รักพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหม่นะมันเก่าแล้วล่ะนะครับล้าอยู่หลายปีเหมือนกันแต่ก็อยากมาคุยให้ฟังนะครับซึ่งก็เปลี่ยน Microsoft เปลี่ยนเป็น Microsoft Edge นะครับและก็การเปลี่ยน Microsoft Edge ของเขาเองเนี่ยก็ได้เปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของการเรนเดอร์เว็บใหม่นะครับโดย Engine ก็จะใช้ตัวเดียวกันกับ Google Chrome ในปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่า Microsoft เองเนี่ยได้เปลี่ยนนะเว็บเบราว์เซอร์ Engine จากที่เคยใช้นะจากที่เคยใช้ซึ่งใช้อะไรเดี๋ยวพี่จะอธิบายต่อเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับซึ่งเว็บเบราว์เซอร์เอนจินเดิมที่ใช้มันไม่เวิร์กนะครับ Microsoft ก็มี R&D เยอะนะมีทีมเดฟก็เยอะนะครับที่ผ่านมา Microsoft ก็ใช้แบบอื่นอยู่และล่าสุดก็เปลี่ยนเป็นมาใช้แบบเดียวกันกับ Google Chrome แล้วอย่างนี้มันก็ไป Copy เขาสิมันก็คงเหมือนกันป่ะดังนั้นใช้ Microsoft Edge กับ Google Chrome มันเหมือนกันหรือเปล่ามันก็คงเหมือนกันปะถูกไหมนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงมาใช้ Engine แบบใหม่นะครับก็ทำให้ Microsoft Edge ไม่ใช่ Microsoft Edge เว็บเบราว์เซอร์เองเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งใน Chromium Based Engine Web Browser เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่จะพัฒนาของตัวเองมาหลายปีนะครับก็กลายเป็นว่าสุดท้าย Microsoft ก็ต้องมาพึ่งพาอะไรต่างๆที่มันน่าจะทำให้การเรนเดอร์หรือการพรีวิวในการท่องเว็บของ User นะครับให้มันดูลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะก็ต้องบอกนะครับว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งของ Microsoft ที่ผ่านมาเราในฐานะ User หรือแม้กระทั่งในฐานะเราเป็น System Admin ดูแลระบบตั้งแต่ยุคในที่ใช้ใน Internet Explorer ต้องบอกเลยนะครับว่าเบราว์เซอร์ที่แย่ที่สุดใช้ยากที่สุดวุ่นวายที่สุดนะครับก็คือ Internet Explorer ไงนะครับเวลาเราพัฒนาเว็บไซต์เว็บแอปพลิเคชันเมื่อไหร่ก็ตามในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาแล้วก็ต้องไปดูด้วยนะว่ามันพรีวิวหรือมันเรนเดอร์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของ Internet Explorer มันเป็นยังไงมันโอเคไหมขึ้นไหม Active สมัยก่อนยังมีเรื่องของ ActiveX เรื่องของอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับหรือเรื่องของ Flat Engine อะไรต่างพวกเนี้ยที่มันอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีการพัฒนามาวุ่นวายที่สุดก็คืออยู่บน Microsoft Internet Explorer นะครับซึ่งในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็ทำให้user เองเนี่ยไม่ใช้แล้วนะครับต่อให้มันติดมาที่เครื่องนะครับคือ Internet Explorer มันมีความได้เปรียบก็คือมันมากับเครื่อง Windows เลยนะครับแต่ในความเป็นจริงก็กลายเป็นว่าuser ที่สมัยก่อนไม่มีตัวเลือกก็ต้องใช้ทนใช้ไปพอมีตัวเลือกนะครับพอมีตัวเลือกอย่างเช่น Google Chrome นะก่อนหน้านี้อาจจะมี Firefox นั่นนี่ที่ user ก็พยายามที่จะหาทางเลือกให้ตัวเองใช่ไหมครับแต่หลังมาก็ต้องยอมรับว่า Google Chrome เองเขาทำได้ดีและมีการใช้งานต่างๆเนี่ยมันลื่นไหลนะครับมันลื่นไหลนะ Microsoft เองก็ทนตรงนั้นไม่ไหวก็พัฒนาสุดท้ายก็ต้องเอาเว็บ Browser Engine นะครับซึ่งเป็น Chromium เว็บ Browser Engine มาใช้แบบเดียวกันนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะซึ่งไอเว็บ browser engine นะครับอยากจะอธิบายก่อนนะครับว่ามันก็คือซอฟต์แวร์คอมโพเนนต์อย่างหนึ่งนะที่เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยใช้ในการแปลงข้อมูลในรูปแบบ HTML หรือข้อมูลอื่นๆอย่างเช่นในเว็บไซต์นะครับอย่างเช่นพวกรูปภาพไฟล์วิดีโอไฟล์มีเดียต่างๆที่คนพัฒนาซอฟต์แวร์ครับเขาเขียนโปรแกรมแล้วแสดงผลให้ user อย่างพวกเราเนี่ยได้ใช้ใช่ไหมครับหน้าตาจะได้สวยๆแล้วก็ที่สำคัญ interactive มันจะต้องได้มันจะต้องลื่นไหลไม่ว่าจะคลิกปุ่มไม่ว่าจะสกอร์ลงอะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเอาเมาส์ไป hand over อย่างเงี้ยเป็นต้นนั่นน่ะไอเนี่ยคือเขาเรียกว่า web browser engine ซึ่งในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือ World Wide Web ที่พวกเราใช้ Open Standard ในการพัฒนา Web Browser Engine ในโลกนี้นะครับมันก็จะมีไม่กี่อันหรอกนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือ Web Browser Engine นะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเว็บเบราว์เซอร์ที่เราจะโหลดมาใช้งานแต่ behind the scene ของเว็บเบราว์เซอร์ที่ไอ้พวกเราใช้งานเนี่ยนะครับอย่างเช่น WebKit นะครับ WebKit หรือ WebKit เนี่ยก็เป็นเว็บเบราว์เซอร์เอนจินที่ถูกพัฒนาโดย Apple นะครับซึ่งเขาพัฒนามาใช้เป็นเบราว์เซอร์ที่อยู่ในไม่ว่าเราจะใช้ macOS นะครับเราจะใช้พวกiPhone เราจะใช้พวก iPad หรืออื่นๆนะครับอันเนี้ย Apple ใช้อยู่เว็บ engine ที่เขาใช้เว็บเบราว์เซอร์ engine ที่เขาใช้ก็คือ WebKit นะครับตรงนี้ปัจจุบัน Apple ใช้แบบนี้ต่อมาก็คือเว็บเบราว์เซอร์ engine ที่ชื่อว่า Bing นะหลายคนบอกว่า Bing ไม่เกี่ยวกับ Microsoft Bing นะไม่เกี่ยวกัน Bing ตรงนี้เนี่ยหรือนะครับ Chromium Base หรือ Chromium Base นะครับเว็บเบราว์เซอร์ engine ตัวนี้นะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในโลกปัจจุบันเว็บเบราว์เซอร์ engine ที่ใช้งานเยอะมากที่สุดก็คือ Bing หรือชื่อหนึ่งมันก็คือ Chromium Base Engine นะครับ Chromium Base Engine นะครับถูกใช้เป็น Engine ในการแสดงผลใน Google Chrome นะรวมถึงเบราว์เซอร์ที่ถูกพัฒนาอยู่บน Chromium Project ทั้งหมดนะครับ Bing Engine ถูกพัฒนาโดยบริษัทใหญ่ทั้ง Google Facebook Intel Samsung เป็นต้นน่าจะเป็นการโคโปรเจกต์ร่วมกันนะครับเพราะว่าเขาจะเอาเบราว์เซอร์ตัวนี้ไปใช้งานกับหลากหลายอุปกรณ์และ OS ดังนั้นเขาต้องมีการโคโปรเจกต์กันเขาเรียกว่า Chromium Project นะครับที่พูดถึงเมื่อกี้ก็มี Google หรือ Alphabet นะครับ Google Facebook Intel Samsung เป็นต้นนะครับโดยตัวนี้นะโดยแรกเริ่มเดิมที Google Chrome นะครับใช้ WebKit ก็คือใช้แบบเดียวกันกับ Safari เลยไอ้ WebKit ก็คือ Safari Base ตอนแรก Google Chrome มันก็ใช้แบบนี่แหละ WebKit นะก็ใช้แบบ WebKit นะครับ Engine ตัวเดียวกับ Safari นั่นแหละครับจนกระทั่งปี 2013 นะครับทาง Google ก็ได้ Float Web Engine นะออกมาทำเองก็คือดึงออกมาทำเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นและตั้งชื่อใหม่ว่า Bing Engine ก็น่าจะเริ่มต้นจาก Google แหละในปี 2013 นะ Google ก็ดีดตัวออกมาแล้วเสร็จปุ๊บก็มาพัฒนา Web Browser Engine ชื่อ Bing Engine นะครับก็ได้กลายเป็นตรงนี้ก็เริ่มต้นโดยการที่มีหลายองค์กรหลายบริษัทนะครับแล้วเสร็จปุ๊บ Google ก็มาเน้นพัฒนาตัวนี้นะต่อมาครับตุ๊กแกนะGecko Browser Engine นะถูกพัฒนาโดย Mozilla อันนี้ Mozilla ไอ้พวกเนี้ย Mozilla ก็คือ Firefox นั่นแหละไอ้ตุ๊กแกเนี่ยถูกพัฒนาโดยบริษัท Mozilla Firefox แล้วก็แอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาโดย .mozilla ทั้งหมดเลยอย่างเช่นพวก Thunderbird หรือ Mail Client ต่างๆพวกเนี้ยอยู่บนเว็บเบราว์เซอร์ Engine ที่ชื่อว่า Gecko นะครับต่อมานะครับ Edge HTMLนี่ Edge HTML เห็นโลโก้ก็รู้แล้วเนาะเห็นไอคอนก็รู้แล้วนะครับก็เป็นเบราว์เซอร์ Engine ที่ถูกพัฒนาโดย Microsoft อันนี้ถูกพัฒนาโดย Microsoft นะครับโดยดึงออกมาจาก Trident ก็คือขวามือตรงนี้ Edge นะครับก่อนหน้านี้ Internet Explorer เนี่ยใช้ Web Browser Engine ก็คือ Trident นะ Trident ก่อนนะครับโทษทีนะ
ในรูปในคลิปเนี่ยพี่อาจจะเรียงนะเริ่มต้นเดินทีเริ่มต้นนะครับสิ่งที่ Microsoft ทำออกมาก่อนก็คือ Trident พูดถึงก่อนนะเป็น Classic Browser Engine ที่ถูกพัฒนาจาก Microsoft มาอย่างยาวนานก็คือใช้กับ Internet Explorer ยอดนิยมนะขอข้ามมาพูดไอ้นี่ก่อนเนี่ยขวามือเนี่ยนะ Trident ตัวนี้เป็น Web Browser Engine ที่ติดตั้งแต่นะครับ Windows อะไรล่ะ Windows น่าจะ XP Windows 2000 2003ใช่ไหมครับ Windows Server 20162016อะไรพวกเนี้ย2019น่าจะเป็น Trident อยู่นะเห็นอยู่พวกเนี้ยพอ2022น่าจะเป็น Microsoft Edge ไปแล้วนะครับแล้วก็มี Windows อะไรอ่ะ Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8 Windows 10อะไรพวกเนี้ยนะครับจนกระทั่ง10นี่น่าจะเป็น Microsoft Edge HTML แล้วดูจากสัญลักษณ์ก็น่าจะรู้นะครับอันนี้ก็คือตัวที่ Microsoft ใช้มาและมันก็มีปัญหาเยอะอย่างที่บอกเนี่ยยุคนี้มีปัญหาเยอะทำให้ User ที่เคยใช้ Microsoft Internet Explorer นะหายไปมากพอควรนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Edge นะครับ Edge Browser Engine มันถูกพัฒนาโดย Microsoft ต่อยอดจากไอ้เมื่อกี้นั่นแหละนะครับ เพื่อปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือให้มันเป็น default ให้มันเป็นอะไรใหม่ๆซึ่งมันจะใช้งานได้ดีเรนเดอร์อะไรต่างๆได้ดีแต่ผลตอบรับมันดันไม่ดีนะครับผลตอบรับมันดันไม่ดีนะครับถ้าเรากรุ๊ปปิ้งว่าถ้าเป็นเว็บเบราว์เซอร์ by engine นะเว็บเบราว์เซอร์ที่พวกเราใช้งานเนี่ยมันอยู่ในการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ engine อะไรบ้างก็อย่างนี้เลยนะครับ Bing นะครับหรือ Chromium Web Browser Engine ก็มีใครใช้บ้างล่ะ Chrome นะครับแล้วก็ Microsoft Edge ของ Microsoft อื่นๆพวกนี้ผมไม่ได้ตามนะไม่ได้ใช้เลยนะครับเว็บกิจก็ยังเป็น Safari ก็ยังเหนียวแน่นแต่ Safari เองเนี่ยพอไปใช้งานบน Windows มันก็ดูแปลกนะครับหรือเอาไปใช้งานบนค่าย Windows ไม่เวิร์กแน่นอนผมไม่ได้ดาวน์โหลดมาใช้นะครับแต่ถ้าใช้งานก็จะเป็นบนอุปกรณ์ Apple เป็นหลักนะ Gecko ก็เป็นนะภายใต้ค่าย Mozilla ก็จะเป็น Firefox นะครับนะถ้าเป็นไอตัวนี้อยู่ติดกับ Windows Server หรือ Windows ในเวอร์ชันที่มันใช้ก็ยังเป็น HTML นะครับ Trident ก็เป็นตัวเก่าที่สุดนะนี่คือการ grouping นะครับทีนี้มาดูว่าทำไม Microsoft Edge ถึงเปลี่ยนนะครับ Microsoft Edge ซึ่งก็เป็นเว็บเบราว์เซอร์ล่าสุดที่อย่างพวกเราใช้เนี่ยทำไมมันถึงเปลี่ยนเป็น Chromium Based Engine ล่ะนะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่ชื่อว่า Navigator ใช่ไหม Navigator ถ้าจำไม่ผิดนะตัว N นะครับเมื่อสมัยก่อนนะพวกเราไม่แก่พอ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ยุคพี่รักนี่อาจจะไม่หรือก่อนพี่นะอาจจะยังไม่เห็นนะ Netscape Navigator มันชื่อว่า Netscape Navigator นะครับอันนั้นพวกเราคงไม่เคยนะอันนั้นก็เคยที่จะถูกนะครับ Microsoft นี่เลยแย่งตลาดนะครับถูก Microsoft แย่งตลาดมันมีเรื่อง Search Engine ต่างๆด้วยนะครับMicrosoft Edge เนี่ยเปลี่ยนมานะครับก็มีคนวิเคราะห์หลายอย่างนะครับวิเคราะห์หลายอย่างนะถ้าดูจากกราฟนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นข้อมูลในไทยอันนี้ผมเอามาจาก https medium.com นะครับเข้าไปดูได้เลยนะอันนี้เครดิตเขานะครับเว็บไซต์ medium.com นะครับเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้จะได้ความรู้เยอะนะครับผมเองก็สนใจแล้วก็เอาข้อมูลย่อยตรงนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละนะครับเริ่มไม่ใช่เริ่มเดิมทีนะไม่มีใครไม่รู้จัก Internet Explorer หรือ IE ก็เป็น IE ตั้งแต่ IE 4นะครับมาเรื่อยๆจน IE อะไรจนนะครับซึ่ง IE 4จนถึง Microsoft ก็รีลิสออกมาที่ Windows 10นะรีลิสออกมานะครับ Windows 10ทดแทนจาก Windows 7 Windows 8นะก็ใหม่ล่าสุดจนกระทั่งมันเปลี่ยนเป็น Microsoft Edge
นะครับก็คือใน Windows ใหม่ๆก็จะเป็น Microsoft Edge ไปแล้วใช่ไหมใหม่ๆนะปัญหาของ Microsoft ก็คือมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์หรือมันมีปัญหากับ User เยอะนะครับมีปัญหากับ User เยอะความไม่ลื่นเลยต่างๆเนี่ยมันไม่โอเคนะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่ติดกับ Internet Explorer มานะครับจะเป็น Trident จะเป็น Edge Browser ก็คืออย่างเช่นเคยเห็นสคริปต์มันรันไหมมันมีเรื่อง Java สคริปต์มันมีเรื่อง ActiveX เป็นต้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้ายังคงขืนใช้อยู่มัน user ก็จะหายไปถ้าดูจากเนี่ยดูกราฟดูสินะครับแต่ก่อนเนี่ยเคยรุ่งเรืองนะสีน้ำเงินนั่นคือ Internet Explorer หรือ IE เห็นไหมครับแต่ก่อนมีผู้ใช้งานเนี่ยใช่ไหมราวๆหรือว่าดาวน์โหลดก็ได้เนี่ยเห็นไหมมัน80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วมันก็ลดลงมันเริ่มลดลงตั้งแต่ปี 2010 แล้วล่ะนะครับก่อน 2010 ก็มีท่าทีว่าลดลงนะครับลดลงหน้าหนักใจปวดหัวปวดกระบาลให้กับ Microsoft มากก็ตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยเห็นไหมจุดตัดเห็นไหมจะสังเกตว่าไอ้สีเขียวที่เป็นจุดตัดที่มันขึ้นเอาคือนี่ฮะ Chrome ของ Google เห็นไหมขึ้นนะครับอันนี้สแตทเคาน์เตอร์นะขึ้นมามันเยอะมากแล้วก็เว็บเบราว์เซอร์อื่นอย่างเช่น Firefox มันก็ไม่ได้โดดเด่น Safari ไม่ได้โดดเด่น Opera ก็ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่มากๆนะครับหรืออื่นๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะก็กลายเป็นว่านั่นแหละ Microsoft พยายามเปลี่ยนพยายามปรับปรุงพัฒนานะครับ Microsoft Edge เองออกมาให้ใช้งานตั้งแต่ปีเท่าไหร่ 2015 นะมาดูปี 2015 เนี่ยเนี่ย Microsoft Edge ออกมาตอนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวขอดู pointer สิโอเคเนี่ย 2015 นะตืดเนี่ยครับ Edge ออกมาตอนนี้ดีนะครับ TE Microsoft Edge เป็นเบราว์เซอร์ออกมาตอนนี้แต่ในขณะที่มันออกมากราฟมันก็ยังเห็นไหมครับเนี่ยโอ้จนกระทั่งตอนนี้นะครับมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ย Microsoft เองเนี่ยก็เปลี่ยนรูปแบบตรงนี้แต่ User มันก็ไม่ได้ Market Share ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือนี่ขนาดรู้ตัวแล้วก็พยายามเปลี่ยนเลยนะครับรู้ตัวและพยายามเปลี่ยนแล้วในขณะเดียวกัน Search Engine ของ Microsoft เองก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับไม่ได้รับความนิยมในที่นี้ก็คือ User จะนึกถึงอะไรก่อนล่ะการ Search ถ้า User เนี่ยใช้เบราว์เซอร์ของ Chrome ใช่ไหมก็นั่นก็แสดงว่าเขาก็ต้องใช้ Google Search ถูกไหมเขาไม่ไปใช้ Microsoft Bing เอาจริงผมเคยเทสเทียบกันนะครับในการเซิร์ชหาไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพข้อมูลปรากฏว่า Microsoft Bing เนี่ยนะที่เป็น Search Engine ของ Microsoft เองมันไม่โอเคในขณะที่เซิร์ชผ่าน Google Search Engine มันแม่นยำเป็นต้นนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเครือข่ายของ Google Web มันมีทั้งเรื่องของ Search Engine แล้วก็ในเรื่องของคอนเทนต์อย่างเช่นพวกวิดีโอของ YouTube หรืออะไรพวกนี้ซึ่งมันหลังบ้านมันทำงานร่วมกันไงผลลัพธ์ต่างๆมันก็ดีกว่ามากนะครับเป็นต้นนะอันนี้ที่เห็นไงเรามาดูซิว่าเขาบอกว่าMicrosoft ย้ายจาก Microsoft Edge มาไปใช้ Blink Engine หรือว่า Chromium Web Browser Engine แล้วมันดียังไงอันนี้คือก็จากนี่นะครับ medium.com เขาสรุปมาผมก็สรุปมาให้ฟังเขาบอกว่าลด fragmentation ของ developer ในการ developer หรือ test web application ลงได้เยอะนะครับการ dev และการ test เนี่ยบน Chrome ก็ควรจะใช้งานได้ดีเหมือนกับ Microsoft Edge อันเนี้ยเพราะว่ามันมีเบสแบบเดียวกันอันนี้ก็ขอสันนิษฐานนะครับเรื่องของ fragmentation ในการ dev การ test web application มันไม่จำเป็นจะต้องเทสบน Google Chrome ต้องไปเทสบน Internet Browser ซึ่งได้ผลต่างกันต้องมานั่งดูว่าถ้าเป็น detect ว่า Internet Explorer เดิมจะต้องใช้แบบนี้นะถ้าเป็น Chrome ต้องแบบนี้นะไม่มีละดังนั้น output ในการแสดงผลหรือ rendering ต่างๆเหมือนกัน
เดฟทำงานรอบเดียวไม่ต้องไปกันทุกเว็บเบราว์เซอร์เพราะยูเซอร์เองเนี่ยจะใช้ Chrome จะใช้ Microsoft Edge จะต้องได้เอาพุตเหมือนกันต่อมามีอะไรนะต่อมามีอะไรได้ความสามารถหลายๆอย่างที่ Chromium Web Engine มีสามารถใช้ Chrome Extension ได้บน Edge แต่ปัจจุบันก็คือ Microsoft เอามาเวลามี Extension Microsoft ก็จะมี repository ในการไปดึง Extension นั่นแหละแต่หลังบ้านอาจจะไปโคกับอาจจะมี repository เดียวกันกับ Chrome Extension แต่ก็เป็น Edge Extension ประมาณนั้นแต่จริงๆมันคือใช้ด้วยกันได้ซิงค์และแชร์บุ๊กมาร์กระหว่าง Chrome และ Edge ได้ Seamless ว่างั้นเถอะอำนวยความสะดวกให้คนใช้หันมาใช้ Chrome หันมาใช้ Microsoft Edge 3. การอัปเดตเว็บเบราว์เซอร์สามารถทำได้แยกไม่ต้องไปรวมกับไอ้พวก Windows อัปเดตต่างๆทำให้อิสระนะครับอิสระนะไม่เกี่ยวกันไม่จำเป็นจะต้องรอ Windows อัปเดตแล้วอัปเดตคุณก็ไปอัปเดตถ้ามันมีเบราว์เซอร์ Chrome นั่นนี่เวอร์ชันใหม่นะและถ้ามี Microsoft Edge เวอร์ชันใหม่มันเช็คกันแล้วมันต่างๆกันจริงๆมันก็คงไม่ได้ใช้ repository ในการอัปเดตอันเดียวกันนะ Microsoft ก็คงพัฒนาของเขาเองเพราะเขาโฟกออกมาแล้วเขาก็พัฒนาแล้วก็มีทีมเดฟแล้วก็มีทีมพัฒนาฟีเจอร์ต่อยอดบางอย่างเหมือนกันบางอย่างก็แตกต่างกันนะครับแน่นอนต่างกันแต่ก็การแยกออกมาก็ทำให้อัปเดตเฉพาะเบราว์เซอร์ก็ดาวน์โหลดอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆได้ performance ในการใช้งานของ Microsoft Edge จะเร็วขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะ Bing Engine ถูกพัฒนาและปรับปรุงเรื่องประสิทธิภาพให้เร็วกว่า WebKit เดิมนะครับจริงๆมันอันนี้อาจจะอ้างอิงไปที่ว่าสมัยก่อนเนี่ย Chrome ก็เคยใช้ WebKit แต่ Chrome เขาไม่ใช้แล้วไงนะครับแต่ถ้าเทียบกับว่าแบบ Internet Explorer เดิมหรือแบบอะไรนะ Trident หรือ Edge อย่างเงี้ย HTML อย่างเงี้ยดีกว่าแน่นอนนะดีกว่าแน่นอนถ้าจะเปรียบเทียบจริงๆนะข้อนี้นะครับแต่พอดีเราเอามาแล้วเขาเปรียบเทียบอย่างนั้นผมก็มาคุยต่อซึ่งก็แอพพลายกันได้สามารถใช้งานบนแพลตฟอร์มอื่นๆได้ไม่ใช่แค่ Windows นะครับตอนนี้ Microsoft Edge นำไปใช้งานบน Mac OS ได้แล้วApple User ก็สามารถทดลองใช้งานได้นะครับผมเองไม่ใช่ Apple User นะครับถามว่าโหลดได้ไหมก็เห็นอยู่นะโหลดใช้งานได้ในอนาคตพวกเบราว์เซอร์พวกนี้มันก็จะต้องอยู่ตรงไหนก็ได้แหละนะครับอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอย่างเช่น Microsoft 365 ก็ยังไปติดตั้งบน Mac OS ได้หรือแท็บเล็ตได้ของ Apple อย่างเงี้ย iPad ได้อย่างเงี้ยก็คงเป็นอย่างนั้นไม่ว่าค่ายไหนมันก็จะต้องไปอยู่บนอุปกรณ์ต่างๆหลากหลายได้สะดวกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยสะดวกนะครับจะอยู่บน Android ก็ได้จะอยู่บน Microsoft ก็ได้จะอยู่บน iOS ก็ได้หรือพวก Apple OS ทั้งหลายก็ได้เป็นต้น Microsoft จะกลายเป็นหนึ่งในคน contribute ของ Chrome Project นะครับซึ่งมีส่วนในการพัฒนาพวก Web Standard ฟีเจอร์ที่จะตอบโจทย์เพิ่มประสบการณ์ให้กับ User ได้มากยิ่งขึ้นในอนาคตอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Microsoft ตัวทีนะซึ่งนั่นก็คือก็เป็นผลดีนะครับการที่ Microsoft ไปอยู่ในโปรเจกต์พวก Chromium Project เนี่ยซึ่งมันมีหลายองค์กรใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้เวลาตัวเองพัฒนาซอฟต์แวร์เบราว์เซอร์ขึ้นมามันก็จะได้ seamless ไง User จะได้นะครับเอาจริงพอใช้ Microsoft Edge ติดนะครับก็อาจจะทำให้ market share ของการใช้เว็บเบราว์เซอร์ของ Microsoft กลับมาก็ได้นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังนะครับทีนี้เนี่ยในการใช้งานจริงจังของพวกเรานะสำหรับเว็บเบราว์เซอร์ทั้ง2แบรนด์นะครับหรือทั้ง2ค่ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือนี่ฮะ process นะเนี่ย process นะครับที่อยากให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับจากในฐานะที่ผมเป็น user นะในมุมที่เป็น user และในมุมที่เป็นคนดูแลพวกระบบพวกนี้นะด้วยเอาจริงในฐานะ user แล้วกันง่ายดีในความรู้สึกนะครับในความรู้สึกแล้วก็ให้พวกเราดูตรงนี้ผมจะสังเกตเห็นว่าหลักของผมเองนะหลักของผมนะผมจะใช้เบราว์เซอร์Microsoft
Edge น้อยกว่า Google Chrome นะครับโดยพฤติกรรมของผมเองนะสมมติว่าผมได้เครื่อง Windows มาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องทำเลยคือผมต้องไปดาวน์โหลด Google Chrome มาติดตั้งบนเครื่องโน้ตบุ๊กของผมหรือ PC ของผมต้องโหลดมาแล้วผมก็จะใช้ไอ้เจ้า Google Chrome เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับทั้งนี้และทั้งนั้น Microsoft Edge เองเนี่ยก็เป็นเบราว์เซอร์หนึ่งที่ผมโหลดลงมาใช้ภายหลังแต่ในการใช้งานผม compare กันดูผมพบอย่างนี้ครับว่า Google Chrome เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่สูบทรัพยากรจากเครื่องของผมนะสิ่งที่จะบอกเพื่อนๆก็คือพวกเราเป็นเหมือนกันหรือเปล่าผมใช้ Google Chrome ไปสิ่งนี้ที่ผมเจอคือมันซดทรัพยากรเครื่องผมซดนะครับและเวลานะเอาห้องจริงนะยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยแค่เปิด Google Chrome มานะครับมันจะมีไอเนี่ยเห็นไหมฮะมันกินทรัพยากรอะไรก็ไม่รู้นะเปิดมามันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเปิดมาจะเป็นแบบนี้เลยมันจะมี sub process ภายใต้ Google Chrome เพียบที่มันใช้ทรัพยากรและยิ่งเปิดบางเว็บและยิ่งเปิดบางโทษที และที่ยิ่งเปิดบางเว็บนะครับ อะไรพวกนี้หรือคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆมันยิ่งจะใช้แรมเยอะมากกลายเป็นว่าเราทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารงาน Excel นะครับหรือเปิด Microsoft Outlook หรืออะไรพวกนี้อยู่เฮ้ยทำไมเครื่องเรามันอืดพอมาดูนะครับโอ้สาเหตุของเครื่องนะครับช้าและเครื่องร้อนก็คือไอ้นี่แหละ Google Chrome นะครับ Google Chrome และผมได้ลองนะครับว่าเอ้ยถ้าผมนะไม่ใช้ Google Chrome แล้วผมเปิด Microsoft Edge Browser Web Browser มามันกินทรัพยากรน้อยกว่าอันนี้ยังถือว่าดูใกล้เคียงกันใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าผมไม่ได้เปิด Edge เลยนะผมเปิดทุกอันในการท่องเว็บไซต์ของผมนะสิ่งที่ผมเจอคือมันจะกินแรมบางครั้งนะกินแรมเป็นกิกเลยนะครับเป็น1กิกเป็น2กิกแล้วมันก็จะมีเหมือนบอลลูนเพิ่มขึ้นทำให้สุดท้ายเองผมก็ต้องมานั่งปิดเบราว์เซอร์จุดที่ผมสังเกตก็คือ Google Chrome กินทรัพยากรมากและดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาด้าน performance ของคอมพิวเตอร์ทั้งที่เรานะไม่ได้ใช้งานมันหนักเลยทำไมเครื่องเรามันใช้แรมเยอะจังเลยใช้เมมโมรีเยอะจังเลยมาดูตรงที่นี่นะครับคลิกขวาตรงนี้นะครับ Task Manager เนี่ยซึ่งพวกเราน่าจะทราบกันอยู่แล้วใครไม่เป็นคอมพิวเตอร์ก็ลองนะครับคลิกขวาตรงไอ้แถบดำๆข้างล่างเนี่ยนะครับ Task Bar เนี่ย Task Manager เนี่ยนะครับคุณก็จะได้ไอ้แบบนี้นะก็จะได้แบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับคุณก็ทำการปิด Google Chrome ไปเลยโดย End Task มันนะครับเห็นไหมเนี่ย Process มัน14 Microsoft Edge เนี่ยมัน17มันก็มีเหมือนกันนะเนี่ย แต่การจัดการแตกต่างกันแล้วกินทรัพยากรน้อยกว่าเห็นไหมครับมี17แท็บกินทรัพยากรน้อยกว่า CPU Process ใช้แรมเท่าไหร่อะไรไงแต่ Google Chrome นี่แบบโอ้นะดูดิ CPU ไม่กินหรอกแต่กินแรมนะครับดังนั้นใครก็ตามเจอปัญหาเรื่องประสิทธิภาพลองเปรียบเทียบในชีวิตการใช้งานจริงๆก็คือนะครับไอ้ Chrome เนี่ยนะอันพินออกไปลองดูนะอันพินออกไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับที่ใช้อยู่ก็สมมตินะปิดไปหมดเลยผมก็ให้ดูว่าผมเองทักไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ Microsoft Edge แทนลองดูนะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงของผมก็อยากมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆ Microsoft เขาปรับมาเป็นแบบนะครับBing Web Engine Web Browser Engine แล้วหรือ Chromium Web Browser Engine แล้วนะครับมันดีขึ้นนะมันช่วย Optimize ทั้งแง่ของการใช้ไม่ใช่แค่แรมนะเรื่องของพลังงานโน้ตบุ๊กเงี้ยถ้าเปิด Google Chrome นะครับแล้วผมดูหนังฟังเพลงมันค่อนข้างที่จะกินไฟเยอะมากๆเลย Google Chrome นะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเพราะผมเองก็ใช้ Google Chrome เยอะพอสมควรแต่ผมลองเทสมาสักสัปดาห์หนึ่งถึงได้มาทำคลิปนี้ก็คือเฮ้ยพอเรา
นะครับ พอเราใช้ Microsoft Edge ปุ๊บหนึ่งละเครื่องเราประหยัดพลังงานมากขึ้นใช้แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กได้ยาวนานขึ้นและกินทรัพยากรน้อยลงเครื่องไม่ร้อนเท่ากับ Google Chrome เนี่ยคือข้อดีที่ผมได้ใช้ยังไงพวกเราไปลองดูนะว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับน่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ